พุทธวิธีกำจัดความเครียดในชีวิตประจำวันทำได้ง่ายกว่าที่คุณคิดสวัสดีครับท่านผู้สนใจฟังธรรมทุกท่านในโลกยุคนี้หลายคนตื่นเช้ามาพร้อมความคิดที่ยังไม่ทันเริ่มวันก็เริ่มเครียดแล้วงานยังไม่เสร็จเงินยังไม่พอข่าวสารยังถาโถมแต่รู้ไหมครับว่าเมื่อกว่า 2,500 ปีก่อนพระพุทธเจ้าได้ค้นพบวิธีจัดการความทุกข์และความเครียดไว้อย่างเรียบง่ายและวิธีนั้นไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิดเลยวันนี้เราจะมาคุยกันว่าพุทธวิธีกำจัดความเครียดในชีวิตประจำวันทำได้อย่างไรและทำไมมันง่ายกว่าที่คุณคิดเข้าใจให้ถูกก่อนว่าความเครียดคืออะไรตามหลักของพระพุทธเจ้าความเครียดก็คือทุกข์อีกรูปแบบหนึ่งในหลักอริยสัจสี่ข้อแรกบอกว่าชีวิตนี้มีทุกข์ไม่ได้หมายความว่าชีวิตเลวร้ายแต่หมายความว่าชีวิตมีสิ่งที่บีบคั้นไม่สบายใจไม่เป็นดังใจเสมอความเครียดจึงไม่ใช่ศัตรูแต่มันคือสัญญาณว่าใจเรากำลังยึดอะไรบางอย่างแน่นเกินไปลองสังเกตดูง่ายๆเวลารถติดรถไม่ได้ทำให้เราเครียดแต่ความคิดที่ว่าฉันต้องไปให้ทันต่างหากที่บีบใจงานไม่ได้ทำให้เครียดแต่ความกลัวว่าจะไม่สำเร็จกลัวถูกตำหนิต่างหากที่ทำให้ใจหดตัวพระพุทธเจ้าสอนว่าเหตุแห่งทุกข์คือตัณหาหรือความอยากยึดถือเมื่ออยากให้เป็นอย่างใจแล้วมันไม่เป็นใจจึงเครียดวิธีที่1หยุดวิ่งตามความคิดด้วยสติวิธีแรกที่ง่ายที่สุดคือสติหรือการรู้ตัวในปัจจุบันขณะสิ่งนี้เราต้องฝึกให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันให้บ่อยๆเมื่อใจเริ่มเครียดไม่ต้องรีบแก้ปัญหาทั้งโลกแค่หยุดแล้วหายใจลึกๆให้รู้ตัวว่าตอนนี้กำลังเครียดเพียงเท่านี้ความเครียดจะเบาลงทันทีเพราะทันทีที่มีสติเราจะเปลี่ยนจากคนที่กำลังจมเป็นคนที่กำลังมองเห็นว่าตัวเองจมต่างกันมากครับตัวอย่างง่ายๆถ้าเจ้านายตำหนิแทนที่จะคิดวนซ้ำลองรู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกสังเกตว่าหน้าอกร้อนหัวใจเต้นแรงแล้วบอกตัวเองว่านี่คืออารมณ์ไม่ใช่ตัวเราความเครียดจะลดลงอย่างชัดเจนวิธีที่2เปลี่ยนมุมมองด้วยปัญญาพระพุทธเจ้าสอนเรื่องไตรลักษณ์ทุกสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนถาวรงานที่กดดันคุณวันนี้อีก5 ปีอาจไม่มีความหมายเลยคำตำหนิวันนี้อีกไม่นานก็จางหายถ้าเราเข้าใจความไม่เที่ยงใจจะคลายการยึดความเครียดส่วนใหญ่เกิดจากการคิดว่าปัญหานี้ใหญ่ตลอดไปแต่ความจริงคือทุกอย่างผ่านไปเสมอเมื่อเข้าใจเช่นนี้ใจจะเบาขึ้นทันทีวิธีที่3ลดความคาดหวังเพิ่มความพอประมาณพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทางสายกลางไม่ตึงเกินไม่หย่อนเกินหลายครั้งเราเครียดเพราะตั้งมาตรฐานกับตัวเองสูงเกินไปอยากเก่งที่สุดอยากรวยเร็วที่สุดอยากสมบูรณ์แบบแต่ธรรมชาติของชีวิตคือความค่อยเป็นค่อยไปลองถามตัวเองว่าถ้าทำดีที่สุดในวันนี้แค่นี้พอไหมความพอเพียงทางใจคือยาลดความเครียดชั้นดีวิธีที่4ฝึกปล่อยวางเล็กๆทุกวันการปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหาแต่คือการยอมรับความจริงถ้าฝนตกเราไม่สามารถสั่งให้หยุดแต่เรากางร่มได้ถ้าใครพูดไม่ดีเราอาจควบคุมเขาไม่ได้แต่เราควบคุมใจตัวเองได้พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ชนะตนเองได้ประเสริฐกว่าผู้ชนะคนทั้งโลกความเครียดจะหายไปเมื่อเราหยุดพยายามควบคุมทุกอย่างตัวอย่างชีวิตจริงลองนึกถึงคุณแม่ที่ต้องทำงานเลี้ยงลูกดูแลบ้านถ้าเธอคิดว่าทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบเธอจะเครียดตลอดเวลาแต่ถ้าเธอเปลี่ยนเป็นวันนี้ทำดีที่สุดแล้วพรุ่งนี้ค่อยปรับปรุงใจจะผ่อนคลายหรือคนทำงานอิสระรายได้ไม่แน่นอนถ้าเอาอนาคตมาคิดทุกวันใจจะหดเกร็งแต่ถ้าโฟกัสสิ่งที่ทำได้วันนี้ใจจะมั่นคงขึ้นทันทีสรุปพุทธวิธีกำจัดความเครียด 1.
รู้ทันอารมณ์ด้วยสติ 2. เข้าใจความไม่เที่ยง 3. ลดความคาดหวัง 4. ฝึกปล่อยวางทีละเล็ก ทั้งหมดนี้ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องรอเวลา ทำได้ทันที เดี๋ยวนี้ ลองถามตัวเองตอนนี้ว่า คุณอยากใช้ชีวิตแบบเดิมที่ความเครียดควบคุมคุณ หรืออยากเป็นคนที่ควบคุมใจตัวเองได้ ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ต้องบวช ไม่ต้องหนีโลก แค่มีสติในขณะล้างจาน ขณะขับรถ ขณะทำงาน ความเครียดจะค่อยๆจางไป แล้วคุณจะพบว่า ความสงบไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันอยู่ในลมหายใจของคุณเอง วันนี้ลองเริ่มแค่1 นาที หยุดภาระทุกอย่างแล้ว หายใจ รู้ตัว บางทีชีวิตที่เบาสบายกว่าที่คิด อาจเริ่มต้นตรงนี้เอง ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ